พักแม่ก็บ่ว่าดอกบ่อึดบ่อยากแม่ปลูกไว้น้ำสวนแต่ว่าโปรตีนนี่ติแม่ไปหาหมอเมื่อวานหมอว่าจังใดล่ะแม่เอ้าก็หมอก็ว่าแม่ขาดวิตามินล่ะผอมแห้งแรงน้อยเขาให้เน้นกินวิตามินหลายๆกินผักกินโปรตีนว่าซั่นว่าพักแม่ก็บ่ว่าดอกบ่อึดบ่อยากแม่ปลูกไว้น้ำสวนแต่ว่าโปรตีนนี่ติเขาว่าหมอว่าให้เน้นกินโปรตีนกินโปรตีนหลายๆว่าซั่นว่าจักสิไปหาไสแล้วโปรตีนแม่โปรตีนอย่างน้อยต้องกิน3 มื้อว่าซั่นว่า3 มื้อต่อวันเนี่ยสิไปหาไสบ่โปรตีนก็ได้อุ้ยบ้องสี่มื้อแรกสิกานอนหลับบ่เนาะโปรตีนไปแล้ว